มะนาวโผล่ดกลูกใหญ่โตไวกิ่งแทบหักดูสิครับคุณผู้ชมครับบ้านพ่อเพลินแค่มะนาวต้นเดียวเห็นไหมครับผมมีทุกกิ่งทุกก้านเลยไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ลูกที่กำลังจะออกดอกที่กำลังจะติดดูสิครับบ้านพ่อเพลินไม่ได้ซื้อมะนาวเลยเห็นไหมครับว่าพ่อเพลินทำสูตรไหนครับทำให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเดี๋ยวเรามาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่ด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีอย่างแรกก็จะมียาพารา5เม็ดเราจะใช้ยาพาราไม่ว่าจะเป็นเซตามอนหรือพ่อเพลินจะใช้5เม็ดแล้วก็อย่างก็คือมีครับโมโนโซเดียมอุตาเมตผงชูรสอีกอย่างก็คือนี่ครับโปรตีนวิตามินมากมายครับก็คือไข่นี่เองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับยาพาราให้เรานำมาทุบหรือว่ามาบดให้ละเอียดก่อนนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ยาพาราของเราแล้วให้เราเทลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่นี่ครับไข่ไก่ให้เราตอกไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วโมโนโซเดียมมูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ประมาณนี้ครับ1ช้อนเสร็จแล้วเราก็คนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันในไข่ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืชต้นไม้แน่นอนครับทุกคนคงจะรู้กันนะครับและวันนี้เราจะนำนี่นะครับไข่ไก่มาทำปุ๋ยน้ำเร่งให้ต้นมะนาวและทำให้ต้นมะนาวของเราออกลูกดกน้ำเยอะแรกอย่างก็คือออกลูกได้ทั้งปีและดกจนกิ่งแทบหักนี่ครับผงชูรสผงชูรสเมื่อเรานำมาใช้กับต้นพืชไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก็สามารถนำมาบำรุงได้นะครับแล้วจะทำให้ต้นไม้ของเราหรือว่าต้นพืชของเราใบเขียวขั้วเหนียวและเร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะครับยาพารายาพาราก็จะช่วยนะครับในการกระตุ้นครับกระตุ้นให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกและอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นและอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับแล้วให้เรานำใส่ในเครื่องฉีดพ่นให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับนี่ครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา2ลิตรนะครับเราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับปิดฝาเสร็จให้เราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่นได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นเลยครับตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับผมฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งรับรองมะนาวติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ
หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งหมายขอแจ้งเตือนคลิปดีๆของพวกเพื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม